ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bear Hug ก็วันนี้จะมารีวิวโรงงานไม่ใช่สิต้องเรียกว่าโรงงานไม่ได้เพราะเรายังไม่เป็นโรงงานนะต้องบอกว่าเรามารีวิวครัวกลางของ Bear House กันเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายทุกคนควรตกใจว่าทำไมชานม8สาขาถึงทำอะไรใหญ่โตขนาดนี้ควรตกใจตั้งแต่เรามีตรงนี้ตั้งแต่สาขาแรกแล้วใช่เพราะว่าเราอยากทำเป็นระบบเว้ยเราอยากทำให้คุณภาพมันถึงแล้วเราบอกแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเราอยากขยายไปต่างประเทศแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เจอสถานการณ์โควิดไงเราก็ยังแบบมีภาพฝันว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งปี2 ปีลงทุนยังไงจะขยายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเช่ารอไว้ก่อนแล้วก็การที่เรามีครัวกลางใช่ไหมมันเป็นสถานที่ที่เราแบบแต่งเติมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรได้ไงแล้วตอนนั้นก็คือเปิด1สาขาปุ๊บก็มีครัวกลางเลยใช่ครับคลิปนี้ผมตั้งใจจะทำให้ยาวๆเข้าไว้นะครับเพราะว่านานๆจะลงคือเราการยังจัดเวลาให้ดีพอไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ผ่านช่วงนี้มาได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าเราก้าวผ่านอะไรมาบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปข้างในขอไปแวะรีวิวให้โรงงานข้างๆก่อนผมโชคดีที่ผมมีพันธมิตรที่ดีนะครับข้างหลังของผมถ้าหันไปตรงนู้นเป็นคลังของไมเนอร์นะครับเขาออกไปแล้วใช่ออกไปแล้วเคยเป็นคลังของไมเนอร์รู้จักไมเนอร์ไหมไมเนอร์คือดนตรีไมเนอร์คอร์ดไมเนอร์คือไม่ใช่คอร์ดหลักจบอะไรมานะจบภาพยนตร์ความฝันคืออะไรนะความฝันคืออะไรนะดนตรีตอนนี้ทำอะไรอยู่นะตัดต่อชีวิตมันยากเลยไมเนอร์เป็นเพื่อนกับเมเจอร์เป็นเพื่อนกับ SF แล้ว EGV อ่ะ EGV เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วมัน EGV ไมเนอร์ก็คือเครืออาหารนะครับก็เป็นพวกแบบพิซซ่าเดลี่ควีนบอนชอนสเวนเซ่นอันนี้คือเครือแอนตี้แอนก็ใช่เป็นเครือใหญ่ที่คุมแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับเป็นความรู้รอบตัวเผื่อน้องๆไปสอบน้องๆฟังข่าวน้องๆจะได้รู้เรื่องตรงนู้นเป็นเครือเหมือนกันแต่เป็นเครือของ Flavor เขาชื่อบริษัทว่าบุญคอร์ปอเรชั่นนะครับเป็นพันธมิตรที่ดีกับเรามาแล้วก็ทำบริษัทย่อยที่ชื่อว่า Flavor Library ทำกลิ่นต่างๆนานาซึ่งเป็นโรงงานแบบอันดับต้นๆของประเทศ Flavor Library นะคะล่าสุดเขาส่งมาให้พวกเราลองใช้ด้วยแบรนด์เบเกอรี่เบอร์ต้นๆใช้ของเขาด้วยนะคะกลิ่นเขาดีมากดีที่ว่าไม่ปลอมหอมเข้มข้นใช้เพลงแค่นิดเดียวคือกลิ่นแบบฟุ้งมากถือว่ารีวิวเป็นการขอบคุณที่แบบส่งกลิ่นมาให้เราทดลองได้เยอะมากเขาเป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังพวกแบบแบรนด์ที่เข้าเซเว่นด้วยนะพวกชาน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเงี้ยเขาออกแบบกลิ่นเป็นนักออกแบบกลิ่นได้กินวะคือยังไม่ได้เอากลิ่นมากินอะไรคะกินอะไรคาปูชิโน่เพียงแค่เปิดก็ได้กลิ่นแล้วนี่คุณรู้จักคาปูชิโน่แต่คุณไม่รู้จักไมเนอร์เหมือนโกปิโก้เลยอะแกนี่กลิ่นยูสุดูดิพรีเมียมมากนะครับใครที่กำลังทำแบรนด์อาหารเครื่องดื่มเป็น SME เนี่ยไปสั่งกลิ่นกับเขาได้นะครับ Flavor Library ช่วยรีวิวให้เพราะว่าเขาช่วยเหลือเราหลายอย่างให้คำปรึกษาเราหลายอย่างทั้งที่ไม่ได้แบบเหมือนเราไม่ได้ซื้อขายกันเลยเขาวางตัวเองเลยว่าเขาเป็นนักออกแบบกลิ่นเว้ยจริงๆก่อนที่จะรีวิวครัวกลางตัวเองผมมาอยากรีวิวครัวกลางแบบรีวิวโรงงานเพื่อนๆรอบๆให้หมดเลยนะจริงเฮ้ยข้างๆฝรั่งหล่อมาเว้ยเป็นโรงงานตุ๊กขอไปดูนี่แอบมาดูนะครับเพื่อนบ้านเราเป็นโรงงานอีตุกแฟคทอรี่นะครับสตอรี่ก็คือมีเจ้าของชาวฮอลแลนด์เนี่ยมาอยู่ไทยแล้วก็มีแฟนชื่อตุ๊กนะครับเพื่อนบ้านเรียกอีตุกไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอไอ้นี่เรื่องล้อเล่นนะคะเดี๋ยวเขามาฟ้องร้องได้นะคะช่วงที่แบบก่อนโควิดผมเห็นรถตุ๊กไฟฟ้าจอดเต็มเลยเว้ยแล้วก็ตรงเนี้ยคนแบบขับรถตุ๊กไฟฟ้าเหมือนโลกอนาคตเลยซึ่งผมก็ได้รับรู้ทีหลังว่าเขาส่งออกที่สำคัญฝรั่งหล่อมากฝรั่งหล่อนั่งเต็มโรงงานเขามีพระคุณกับเราอย่างหนึ่งตอนที่เราทำบุญในโรงงานเนี่ยเราไม่มีพระประธานเราก็เลยมายืมพระประธานจากฝรั่งงงแล้วเขาก็ให้ยืมเขาให้ยืมงงไหมงงอันนี้เป็นห้อง RD นะครับจริงๆห้อง RD เนี่ยเป็นห้องแห่งความลับที่เราจะไม่เปิดเผยให้ใครรู้นี่ทุกคนสวัสดีครับแต่ออกเขาดูงงๆมาทำอะไรกันงงไปห้องอื่นต่อที่คุณเห็นอยู่นี้เรากำลังทำการขนย้ายนะฮะห้องเย็นคือปกติคือตรงเนี้ยอุณหภูมิ4 องศาแล้วดูประตูดูความหนาประตูเนี่ยหนาๆอย่างนี้เลยประตูอย่างนี้เลยเพื่อเก็บความเย็นจริงๆครับเพราะว่าอะไรเมื่อก่อนเราเก็บของในตู้เย็นใช่ป่ะแล้วพอส่งไปหน้าร้านมันมีอาการบูดเราก็เลยมองว่าหรือว่ามันจะบูดตอนที่เราย้ายของเข้าออกเวลาเปิดตู้เย็นอุณหภูมิตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบลงทุนสร้างห้องเย็นไปเลยเพื่อความแบบคุณภาพแล้วก็เพื่อลูกค้าของเราทั้งพวกกลางนี้เป็นล้านเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ลงทุนอะไรเงี้ยเรามีบ้านหลายหลังแล้วล่ะเราซื้อที่ได้10 ไร่แล้วล่ะไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าอุดมการณ์มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เงินก็ต้องสำคัญด้วย ไม่งั้นแกจะเจ๊งนะคะเห็นขอบดำๆนี่ไหมครับทุกคนผมยังจำความรู้สึกตอนซื้อมันมาได้มันคือเหมือนที่ให้รถถอยเข้าไปเพื่อจะรับของโดยที่อุณหภูมิไม่ตก
ตอนนั้นมีราคาให้เลือกหลากหลายนะครับทั้ง10,000 20,000 30,000ผมเลือกรุ่นนี้มาจำราคาได้ดีมาก 70,000เท่านั้นบ้าพลังนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ใหญ่มากสำหรับห้องเย็นเพราะมันเป็นแอร์ที่ต้องทำอุณหภูมิ4 องศาไงแต่ก็ถือว่าคุ้มนะพอเปลี่ยนเป็นห้องเย็นปุ๊บอะปัญหาการบูดการมีกลิ่นไม่พึงประสงค์คือมันหมดเลยเว้ยเวลาเราเปิดปิดตู้เย็นอะอุณหภูมิมันจะตกมันอาจจะทำให้เครื่องดื่มอะมันไม่เฟรชชามันรสชาติเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้ห้องเย็นไปเลยถามว่าคืนทุนไหมก็ไม่คืนทุนหรอกแต่คุ้มค่าทางจิตใจไหมคุ้มมาก ไม่มีอะไรคืนทุนเลย จะไปลงทุนสร้างที่ใหม่แล้วนะ ไม่เป็นไรซานเดี๋ยวเขาก็เปิดประเทศแล้วอันนี้ก็จะเป็นโซนออฟฟิศชั้น2นะครับจริงๆแล้วมันจะมีกระดานประชุมมีเก้าอี้มีการจัดให้มันดีกว่านี้มีตู้เอกสารนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเรากำลังจะย้ายแล้วก็เลยแบบเคลียร์ของไประดับหนึ่งแล้วแหละแล้วก็จะมีห้องอันนี้เป็นห้องประชุมเท่ๆ เก้าอี้พร้อมย้ายมาเก้าอี้ของร้านปะ ใช่เก้าอี้ของร้านเพราะว่าตอนล็อกดาวน์อะครับเขาให้เอาเก้าอี้ออกไปเราก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเราก็เลยเอามาไว้ที่ห้องประชุมอย่างนี้อันนี้เป็นเก้าอี้ของสาขาซีคอนเราทำสาขาซีคอน140 ตารางเมตรมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราบอกว่าเราจะทำพื้นที่แบบสำหรับนั่งโดยเฉพาะเปิดปุ๊บตั้งล็อกดาวน์ เราเปิดสาขาที่เอสพนาดจำได้เปิดปุ๊บล็อกปั๊บ เก้าอี้ออฟฟิศนี่ก็คงไม่ต้องถามถึงนะครับว่าเพราะอะไรเพราะตอนนี้พนักงานก็ work from home หมดตรงนี้เป็นวิวที่ผมชอบที่สุดเลยที่มาเลือกที่นี่ก็เพราะวิวตรงนี้แหละครับเห็นไหมว่ามันมีเขาเรียกอะไรดอกอะไรขาวๆแล้วก็มีลมพัดตลอดเวลาตอนเย็นพระอาทิตย์ตกตรงนี้คือสวยมากไปดูรูปใน IG ผมจะชอบลงรูปวิวตรงนี้มันสวยจริงๆและแต่ละวันคือแบบไม่ซ้ำกันเลยวิวไม่ซ้ำกันเลยว้าวอย่าพูดแน่อันนี้ก็จะเป็นห้องของผู้บริหารนะฮะพลัง power อำนาจสูงมากเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยโล่งห้องผู้บริหารเป็นห้องที่ผมกับซานะมีไว้เพื่อวันหนึ่งจะมานั่งแต่ก็ค้นพบว่าตัวเองไม่ได้ชอบนั่ง เหมือนห้อง CEO นั่นอะไรอ่ะ ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีน่ารักมากคือกลัวดราม่าลูกเกดฉันจะให้แกจับรูหนึ่งมันเป็นเต้ามากเลยเหมือนเต้ามูจิคือน่ารักจนแบบต้องซิวไว้อะไรคือการเอามือไปล้วงฉันให้แกจับเร็วก็อันนี้เป็นวิวจากด้านบนชั้น2นะครับเขากำลังรื้อห้องเย็นกันอยู่ผนังหนามากนะถึงขั้นคนไปยืนได้เลยนะฮะแล้วก็เห็นท่อสีเทาๆนี่ไหมครับท่อเทาๆเหล่านี้คือท่อดูดฝุ่นดูดอากาศระบายอากาศนะครับใครจะทำร้านชานมนี่ไม่ต้องทำครัวกลางถึงขนาดนี้ก็ได้แต่เราแบบบ้าพลังบ้าคุณภาพนะครับเขาบอกชิบหายแล้วมีคนมาถ่ายคลิปกูต้องทำให้เนียบๆแล้วถ่ายแล้วกันไกลอยู่ไหนกันไกลอยู่ไหนหากันไกลก่อนไม่ได้แล้วเขามาถ่ายคลิปต้องทำให้เนียบๆหน่อยหล่นหายอะไรนะอะไรหล่นหายนะนี่เขากำลังจะทำการยกฝ้านะครับเรามาลุ้นกันว่าเขาจะยกแล้วเป็นยังไงพี่คนนี้จะตกไปหรือไม่เฮ้ยมาแล้วปะทุแล้วเริ่มปะทุผมเคยเห็นแต่ตอนติดตั้งเนาะน้อยภาพที่จะเห็นคนตอนรื้อย้ำอีกครั้งว่าพวกผมไม่ได้เจ๊งนะครับ แต่ที่ย้ายเนี่ยเพราะว่าข้อที่1ย้ายเข้าเมืองมากขึ้นนะครับใกล้เมืองมากขึ้นแล้วก็ข้อที่2คือเราลดไซซิ่งลงให้เหมาะกับตัวของเราเองนะครับคุณรู้ไหมฮะไอ้สลิงที่ห้อยข้างบนนี่คืออะไรเอาไว้ยึดไม่ให้ผนังมันร่วงลงไปหรือเปล่าเพเพราะว่าข้างในไม่มีเสาค้ำถูกต้องมันหนักนะครับไอ้ผนังเนี่ยมันหนักเพราะว่ามันเป็นตัวแบบกันไฟด้วยเวลาไฟไหม้เนี่ยไอ้ผนังนี่มันจะไม่ไหม้โอ้งัดอย่างนี้เลยโอ้โหว่างๆพี่เขาต้องรับจ็อบงัดอะไรบางอย่างแน่ๆเลยงัดอะไรรับงัดข้อโอเคเฮ้ยโอ้โหคือทั้งแผ่นอย่างนั้นเลยนะมันหนามากนะผมผู้เป็นเจ้าของผมก็เสียวๆเหมือนกันนะฮะว่าเขาจะแกะดีไหมเพราะถ้าเกิดมันหักหรือมันเป็นรูเนี่ยถ้ากับว่าผมต้องซื้อแผ่นใหม่นะครับไอ้แฉลงนี่ผมไม่เคยเห็นในชีวิตจริงเลยนะไอ้ที่เขาใช้เนี่ยเคยเห็นแต่ในเกมเป็นอาวุธเป็นเมลีเวพอนเพิ่งเคยเห็นของจริงเหมือนกันนะเฮ้ยตายแล้วมันเป็นแผ่นแยกอย่างได้ผมเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันคนดูแบฮักไม่เคยเห็นก็มาเห็นด้วยกันนะดูเร็วนี่นะฮะมุมมองจากด้านบนนะครับมุมมองนี้ถ้าไม่ได้ทำครัวกลางอย่างนี้จะไม่มีทางได้เห็นนะครับขากลับเนี่ยคุณต้องเดินกลับโดยที่ต้องระวังพื้นถล่มนะฮะผมจับเป็นหมายเลข16คุณหมายเลข1เดินไปก่อนเลยครับบางอันเป็นผนังนิรภัยโอ้
พี่เดินได้อย่างนี้เลยอ่ะ วิ่งได้ครับวิ่งเล่นได้นะพี่ จริงไหมเนี่ย อย่าเครื่องนี้คือที่สุดในชีวิตละเป็นสุดยอดแห่งความลงทุนแบบแพงมันคือเครื่องดูดฝุ่นครับเครื่องดูดฝุ่น หน้าตาไม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย ใช่ไหม คือคนอยู่โรงงานก็อาจจะน่าจะคุ้นชินกับเครื่องแบบนี้เนาะแต่สำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากนะครับคือโครงกลางเราอะมิกแป้งเองเราทำสูตรไข่มุกของเราเองใช่ไหมเรามิกแป้งขึ้นรูปแป้งเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีฝุ่นฟุ้งฝุ่นแป้งแล้วทีเนี้ยน้องอาดีอะก็เหมือนอยู่กับห้องแป้งนานๆจนแบบรู้สึกว่าเป็นอะไรแบบทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงทุนเครื่องนี้เลย เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอย่างนี้กับสุขภาพของพนักงานนะครับมันจะเป็นเครื่องแบบเหมือนเก็บฝุ่นแป้งแล้วก็เอามาปึ๊บผ่านโปรเซสอะไรแล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์กลับเข้าไปข้างในทุกวันนี้ไม่เคยเสียใจนะที่ลงทุนนะเพราะว่าแบบมันคือการเซฟสุขภาพพนักงานประมาณนั้น ทุกคนคะตรงนี้คือทางเข้าของฝ่ายผลิตนะคะ ขอย้ำว่าครัวกลางค่ะนี่คือครัวกลางของร้านชานมนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มี GMP เพราะว่ามันใช้ต้นทุนสูงมากๆในการขอมาตรฐานนะคะ พวกเราก็จะไปทำที่ใหม่แล้วกันตรงนี้คือ มาให้ดูครัวกลางครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะว่าเป็นยังไงอ้าวปู่จานสวัสดีค่ะเป็นการรีวิวครัวกลางครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะ ครับผมโอเคผมมารับช่วงต่อนะครับจะมีผมที่นำพาเที่ยวนะครับแล้วก็น้องเก่งอาดีนะครับย้ำนะครับทุกคนนี่คือครัวกลางไม่ใช่โรงงานนะครับเรายังไม่ได้แบบว่าทำเลเวลแบบขอ GMP ขออะไรขนาดนั้นเราอะพยายามวางมาตรฐานเพื่อขอเอกสาร แต่ยังไม่ทันไรก็ย้ายออกแล้วห้องนี้คือห้องอะไรครับแนะนำหน่อย ห้องนี้นะครับเป็นห้องแต่งตัวของพนักงาน เป็นทางเข้าของพนักงาน ก่อนเริ่มงานพนักงานก็ต้องมาแต่งตัวใส่รองเท้าใส่ชุดสำหรับเข้าลายผลิตล้างมือเป่ามือ แล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็เข้าห้องที่ทำงานของตัวเองได้เลยครับ นี่ให้สัมผัสด้วยนะ ดอจริงจังขนาดไหนอะ จริงจัง ทำครัวกลางจริงจังขนาดไหนอะคิด ขา ดู ดแค่เอกสารบอกแล้ว เอาตรงคนอื่นเขาแบบเป็นตึกแถวกันเรานี่แบบเล่นใหญ่นะครับ รู้ป่ะเหตุผลที่เล่นใหญ่คืออะไร ครับโง่ ไม่ใช่ ไอ้นี่เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าหายใจไม่สะดวก เพราะว่าเหมือนระบบระบายอากาศที่ห้องตึกแถวที่เราเคยอยู่มันไม่ดี เราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าพนักงานเยอะขึ้น หรือถ้าเกิดคนที่อยู่กับเราเขาอยู่หน้างานมากกว่าเราใช่ป่ะแล้วเขามีอะไรทางด้านสุขภาพขึ้นมาจะทำยังไง ก็เลยมาอยู่ที่นี่เลย ไปรีวิวของคนอื่นมาเยอะเนอะมาเจอของตัวเองนี่เรามีการแปะนะครับที่นี่เราให้ล้างมือแค่ 7 นิ้วพอ เฮ้ย ไม่ต้องนะครับมีการสวมหน้ากากลดการเผยแพร่โควิดว้าวยังไงฮะอธิบาย อันนี้เป็นห้องขึ้นรูปครับขึ้นรูปเหมือนฝันครับ เราเป็นร้านชานมเล็กๆนะครับภูมิใจจะนำเสนอ นี่ตู้บลัสนะครับตู้บลัสก็คือตู้แบบแช่แข็งที่แช่แข็งได้แข็งเร็วมากทำให้ของยังสดอยู่เอาไว้แบบแช่แข็งแบบกับข้าวพนักงานอะไรเงี้ยเอาแช่แข็งเล่นๆมันไม่เกี่ยวเฮ้ยนี่อะไรฮะ เครื่องตัดขนมปังทำขนมปังโปรด ซึ่งกำลังจะยกเลิกการผลิตนะคะเพราะขั้นตอนการทำวุ่นวายซับซ้อนและสับสนมากเลยค่ะ ประมาณกี่ขั้นตอนนะ ประมาณ 6-7 ขั้นตอนครับในการผลิตยากมากและก็ใช้เวลามากด้วยครับ แล้วก็ไม่คุ้มทุนด้วยค่ะในนี้ ไอ้ท่องงงๆนี่คืออะไรฮะ เป็นช่องระบายอากาศครับก็คือตรงนี้จะเป็นที่เตรียมวัตถุดิบแล้วก็ดูดแป้งออกไปข้างนอก อันนี้เป็นห้องแห่งความลับของพวกเรานะครับมันจะมีวัตถุดิบอะไรที่เป็นความลับอยู่ในนี้ครับอธิบายหน่อยไอ้ลูกสี่เหลี่ยมกับไอ้งวงๆนี่คืออะไรครับ ลูก สารล ลูกเต๋าจะเป็นเครื่องมิกแป้งที่ส่งแป้งไข่มุกให้กับหน้าร้านเราเองครับ ไปหน้าสาขาทุกคนอาจจะคิดว่าไปในรูปแบบของแป้งพร้อมต้มใช่ไหมทุกคน พวกเราส่งแบบนี้นะคะ ไปปั้นสดหน้าร้าน ไม่ใส่สี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารกันลาไม่ใส่เลยเลย ไม่ใส่แป้งด้วย ไม่ใส่แป้งด้วย แล้วนี่อะไร ใช่อันนี้ถ้าเกิดขนไปออสเตรเลียเนี่ยก็อาจจะโดนคดีขนแป้งได้มันคือแป้ง อันนี้เป็นโปรเจกต์ทำหนึบน้ำผึ้งแต่ว่าด้วยที่เราให้บริษัทซัพพลายเออร์ทดลองให้เรามันเหมาะกับตัวเฉาก๊วย แต่บุกน้ำผึ้งเราอ่ะมันทั้งหนึบทั้งเหนียวมันตัดไม่ขาด เพราะว่าหนึบน้ำผึ้งเราเหนียวหนึบมากเพราะว่าตอนนี้เราให้พนักงานหั่น หันมือใครที่ทานหนึ่งน้ำผึ้งผมไปเฮาในช่วงปี 2021 ปีนี้นะครับ อาจจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างก็เอ็นดูกันหน่อย เครื่องนี้ก็คือซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้ อุ้ย ห้องนี้จะเป็นห้องต้มอบกวนทั้งหมด ว้า ห้องนี้จะทำอบเหมือนฝันขนมเปี๊ยะของเรา แล้วก็อบทุกอย่างเลยครับ พวกท็อปปิ้งของพุดดิ้ง อบปังโปรดก็คืออยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลย ต้มชานมก็คืออยู่ในห้องนี้
แล้วก็มีตัวคอนเฟกด้วยใครที่แบบว่าเป็น GMP หรือแบบเคร่งเรื่องพวกนี้บ้างต้องขอโทษด้วยนะครับยังแบบมันยังเป็นครัวกลางอยู่นะมันอาจจะมีการแบบเหมือนเป็นห้องครัวทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่โอเคกับหลัก GMP ใช่เพราะว่าการผลิตเราอะครับจะผลิตคนละเวลากันช่วงเช้าอาจจะต้มชานมช่วงบ่ายก็คืออบเหมือนฝัน ผมบอกเลยเตาอบนี้ไม่ธรรมดาถ้าคุณไปเซิร์ชยี่ห้อนี้เนี่ยคุณจะรู้ว่าราคามันโหดจัดมากเราได้เตาอบนี้มาจากการโชคดีที่มีพี่คนหนึ่งเขาเอามาขายมือสองเราก็เลยซื้อมาต่อนะครับยังร้อนๆอยู่เลยนะมือมานี่อะไรฮะทำไมต้องมีด้วยฮะ ตัวระบายความร้อนครับห้องนี้เพราะว่าห้องเนี้ยด้วยการอบเบเกอรี่อบขนมปังมันจะปล่อยอากาศความร้อนออกมาต้องระบายอากาศในห้องนี้ไม่งั้นถ้าเราไม่ระบายพนักงานอาจจะเป็นลม ผมจะบอกว่าอันเนี้ยดูดแรงมากไอเนี้ยดูดแรงมากคือถ้าระบายอากาศไม่ดีอะมันจะดูดอากาศแรงมากจนแบบประตูห้องงอผมสังเกตเห็นลูกแดงๆนั่นอะไรฮะ มันคือลูกบอลดับเพลิงครับถ้าห้องนี้เกิดไฟไหม้ประกายไฟถ้าไปโดนลูกบอลดับเพลิงลูกบอลมันก็จะระเบิดแล้วมันก็สามารถดับไฟได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยพนักงานจะไม่เป็นอันตรายจากไฟ ใช่ แต่อาจจะเป็นอันตรายจากไอ้ลูกนั้นระเบิดใส่หน้าอันนี้ผมโฆษณาให้เลยนะมันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะฮะฝรั่งทำไม่ได้นะลูกบอลที่คนไทยคิดนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยแล้วผมก็แบบชอบมากก็เลยสนับสนุนซื้อมานะครับ เคยทดลองยัง ฮะ เคยทดลองยัง ยัง ห้องนี้จะเป็นห้องบรรจุทุกอย่างเลยครับจะอยู่ห้องนี้ห้องบรรจุขนมเปี๊ยะห้องบรรจุเครื่องดื่ม นี่ผมสงสัยครับทำไมไม่มีเครื่องจักรอะไรเลยครับ เราใช้คนในการบรรจุทุกกล่องตรวจทุกกล่องครับ สร้างงานสร้างอาชีพแมนนวลมือหมดอ้าวเงียบเฉยอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร เป็นเครื่องปิดฝาขวดครับ แล้วก็เอาขวดมาแล้วปิดฝาแล้วก็คือปิดได้เลยคือเรายังไม่มีเครื่องปิดฝาเป็นเครื่องใหญ่ จะเห็นว่ามันมีชานมขวดของแบรนด์เฮาส์แค่อันนี้ปิดฝา ใช่ แต่ว่าตอนนั้นที่เราเปิดโปรเจกต์ชานมไปที่ขายดี อันนั้นเราใช้คนในการปิดฝาเป็นพันๆขวดพนักงานมือลอกหมดเลยเจ็บมือหมดเลยเราก็ซื้อเครื่องปิดฝามา แรงแค่ไหนเอานิ้วมาแหย่ดูมาลองอันนี้ก็เป็นการรื้อห้องเย็นนะครับ ดูฮะไปแล้วฝ้าไปแล้วมองขึ้นไปข้างบนเลยโอ้โหเรียบร้อยครึ่งวันผ่านไป แล้วก็ยากสุดคือพื้นอันนี้ไม่ใช่พื้นธรรมดามันคือพื้นสแตนเลสข้างในมันจะสอดไส้อะไรบางอย่างไว้เพื่อแบบกันความเย็นกันราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรโฟมเลยใช่มันคือโฟมผมก็เพิ่งเคยเห็นไส้ผนังเหมือนกันเขาบอกว่ามันแบบมันกันไฟอะไรอย่างเงี้ยก็พอนึกถ้าไฟไหม้โฟมมันก็คงไม่ลามใช่ไหมอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันถึงได้แพงเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องล้างอุปกรณ์ของร้านทั้งหมดเลยใช่ครับเพราะว่าการผลิตแต่ละตัวเราต้องแยกอุปกรณ์อย่างชัดเจนห้ามเอามาใช้ร่วมกันไม่งั้นมันจะเกิดการปนเปื้อนในการผลิตได้ครับ วันหนึ่งพวกผมมี GMP ผมจะรับ OEM เลยครับ OEM แปลว่าอะไรครับ เพื่อมาใจ เกือบ สายเวทเลยซับห้าอันนี้คืออะไรฮะ อันนี้เป็นกระดานแผนผลิตต่อวันที่พนักงานจะได้มาดูตรงนี้ว่าวันหนึ่งต้องผลิตกี่แบตแล้วแบตหนึ่งผลิตได้กี่ขวด ก็จะจดข้อมูลไว้ตรงนี้ใช่ แต่ แต่ว่า นึงเรากี่ขวดนะเก่ง ชานม 35 ขวด น้อยมากคือพวกเราทำน้อยๆเพื่อควบคุมคุณภาพให้ได้ถูกไหม ใช่ ค่าบิกนี่คืออะไรบิก เป็นค่าความหวานของแบตนั้นครับว่าต้องอยู่ในเลนนี้ห้ามเกิน นี่นะครับเราเก็บชาในห้องแอร์นะเลี้ยงดูดีมาก เพราะว่าตัวชาครับถ้าเราเก็บในคลังสินค้าคือคลังสินค้าอุณหภูมิมันสูง มันอาจจะทำให้รสชาติของชาดรอปลงเมื่อส่งไปที่หน้าร้าน เราเลยต้องเก็บชาที่ห้องควบคุมอุณหภูมิครับ แล้วมัทฉะเราเก็บยังไงคะคุณเก่ง มัทฉะเราเก็บในห้องเย็นเลยครับเพราะว่าตัวไว้ที่อุณหภูมิคลังสินค้าธรรมดามันอุณหภูมิสูงจะทำให้ตัวคลอโรฟิลของมัทฉะครับสีมันจะจางครับสีมันจะเป็นน้ำตาลสี น่ารักมากจะบอกว่าค่าออกแบบแพงมาก แต่ว่าภูมิใจมากนะคะแล้วจะขายอีกนานแค่ไหนคะ ประมาณอีก 3-4 ปีครับ โอ้โหนี่นะคะคอนเฟกคาราเมลอัลมอนด์เบกแตกนะคะออกแบบใหม่เพื่อให้ต่อยอดเป็นรสชาติอื่นๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็เมนูใหม่นะคะ เป็นถั่วกระจกแล้วก็อันนี้ภูมิใจสุดๆเลยอันนี้ก็คือคุกกี้มะพร้าวขูดนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาขนม อัน กั นี้ น ผมขออวดนิดนึงครับ มันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่ช่างใจนานมากกว่าจะซื้อนะครับ เพราะว่าเหมือนปกติเวลาเราชั่งตวงใช่ปะเราจะไม่รู้ว่าเราตวงถูกตวงผิดอะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ถ้าน้ำหนักไม่ได้อะเขาไม่ปริ้นใบออกมาให้ แต่ถ้าช่างตวงเกินอะไรเงี้ย มันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตคนช่าง คนออกจากห้องก็หัวฟูหมดเลยแก ใช่ถูกต้อง แปลก ใช่ครับใช่
เคล็ดลับของชาดำยูสุอะหลายๆคนไม่รู้ แต่ก็ไม่อยากบอกแต่บอกคือนี่คือเคล็ดลับ ไม่มีใครทำได้แน่นอนเพราะใช้มือคนในการตัดนะคะทุกคนกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งนี่คือแบบเป็นวันแล้วก็ใช้หลายคนด้วย เมนูชาดำยูสุของแบร์เฮาส์ที่มันแตกต่างอะเพอสิ่งนี้เว้ยนี่เป็นพุดดิ้งนะคะที่ช่องพี่เกียร์แซบนะคะบอกว่าชอบมากๆพี่เกียร์เคยรีวิวด้วยบอกว่าอร่อยที่สุดเลย กว่าจะจบสูตรพุดดิ้งได้ใช้เวลา โอ้หมดนมไป10แกลลอน100แกลลอนอะ อาจจะดูเป็นพุดดิ้งธรรมดา แต่ถ้าลองกินแล้วจะรู้สึกว่ามันคิดมาแล้ว ถ้าเกิดเราออกมาจากห้องบรรจุนะคะ เราก็จะเจอห้องเย็น แต่ว่ารื้อไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเอาไปใช้งานต่อที่ครัวกลางใหม่นะคะเขาก็งานดีเหมือนกันเนาะดีหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปดูที่ใหม่ว่ามีรูไหม ผมเพิ่งเคยเห็นพื้นเขาในภาพตัดนะอุ้ยโฟม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพวกเราต้องขยายสาขาเยอะใช่ไหมเพราะว่าสิ่งนี้ไงเรามีครัวกลางแล้ว เราต้องขยายสาขาแล้วก็เพื่อการคุมคุณภาพทุกคนขอขายของหน่อยค่ะคอนเฟกคาราเมลอัลมอนด์แบกแตกอ่ะมันเกิดขึ้นมา เพราะว่าอยากกินคอนเฟกแบบนี้แต่ยังไม่มีที่ไหนทำนะคะเป็นคอนเฟกแบบหวานน้อยแล้วก็ใช้คาราเมลเคี่ยวมือนะคะแล้วก็แตกรสมาอีก2รสเราเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ลองชิมชอบแน่ๆนี่สตรอเบอรี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ดอยคำนะคะกล้วยก็เป็นกล้วยฟีดได้นะคะช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะคาราเมลก็เคี่ยวมือนะคะไปอุดหนุนกันนะไม่รู้ว่าอนาคตถ้าเกิดแบบจะขายได้อีกนานไหมเหมือนปังโปะอย่างเงี้ยเราก็ทำออกมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเราก็ไม่ผลิตแล้วเพราะว่าจริงๆร้านแบร์เฮาส์โฟกัสหลักก็คืออยู่ที่ชาและก็เครื่องดื่มนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากกินแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะสั่งที่ Shopee Lazada ได้ตรงนี้นะคะทุกคนไปซื้อได้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนและนี่ก็เป็นความทรงจำนะคะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของครัวกลางที่นี่นะคะก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เป็นข้อคิดให้กับพวกเรานะคะในการก่อตั้งธุรกิจมา2 ปีกว่าพวกเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากครัวกลางนี่แหละเราก็จะไปสร้างครัวกลางใหม่ให้ดีที่สุดพวกเราก็จะเอาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปใช้ธุรกิจไม่มีอะไรที่มันง่ายบอกเลยว่าเราเคยคิดว่ามันง่ายเว้ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากแต่มันก็ยากแต่มันก็ไม่ง่ายยังไง มันยากกว่าการเป็นยูทูบเบอร์เยอะเว้ยแต่ว่าพวกเราก็สนุกแล้วก็พร้อมจะเรียนรู้เว้ยมันเหมือนมีบันไดให้กระโดดเรื่อยๆอ่ะแล้วพวกเราก็กำลังสนุกกับการกระโดดขึ้นไปอยู่แบบค่อยๆเรียนรู้อยู่แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปก่อสร้างครัวกลางใหม่ให้ทุกคนดูนะคะโรงงานใหม่เราตั้งใจจะทำ GMP ให้ได้เพื่อที่อนาคตถ้าขยายไปต่างประเทศเราก็จะมีโอกาสไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะมีต่างประเทศติดต่อมาแต่ว่าระบบพวกเรายังไม่พร้อมที่จะขยายไปต่างประเทศก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยก็ใครมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับร้านแบร์เฮาส์อยากให้เราพัฒนาอะไรเพิ่มเติมพวกเราก็ฟังฟีดแบ็กลูกค้าเสมอเว้ยตั้งแต่วันแรกจนวันนี้พวกเราก็ฟังความเห็นของทุกคนตลอดแล้วก็เอามาปรับใช้ตลอดก็ขอบคุณทุกคนที่หวังดีแล้วก็อยากให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นเมมโมรี่นะคะหมดไปหลายล้านแต่ว่าก็ทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์หลาย10 ล้านเหมือนกันในอนาคตนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย